ประชากรไทยมีสัดส่วนชายหญิงเกือบจะครึ่งต่อครึ่งเราเป็นประเทศที่มีนักธุรกิจหญิงจำนวนมากเคยมีนายกหญิงผู้นำภาคประชาสังคมมากมายก็เป็นผู้หญิงแต่พอมาดูที่องค์กรศูนย์กลางของประเทศอย่างองค์กรนิติบัญญัติที่มีอำนาจหน้าที่ในการเลือกผู้บริหารประเทศและออกกฎหมายออกมาบังคับใช้แก่ทุกคนสัดส่วนสสชายหญิงกลับอยู่ที่75ต่อ15%เท่านั้น Workpoint Today ชวนทุกคนมาดูว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ผู้หญิงได้เป็นสสน้อยนักประเทศไทยมีตัวบทกฎหมายเรื่องการเข้าถึงตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองอย่างเท่าเทียมถ้าเปรียบเหมือนหมากก็อยู่บนกระดานเดียวกันแต่เส้นทางการเข้าสู่สภานี้ออกแรงไม่เท่ากันค่ะความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นตั้งแต่ปล่อยตัวออกจากจุดสตาร์ทแค่จะก้าวต่อไปยังจุดว่าจะลงสมัครเข้าสู่โลกการเมืองดีหรือไม่การตัดสินใจก็ยากง่ายไม่เท่ากันแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นปัญหาที่ล้อมตัวเขาประการแรกที่สุดก็คือบทบาทที่เขาต้องทำนะคะโดยเฉพาะบทบาทความเป็นแม่เป็นเมียดิฉันนึกถึงตอนที่อวต.เกิดขึ้นในประเทศไทยแรกๆคุณไปนั่งฟังผู้หญิงเขาไม่มีคนเลี้ยงลูกต้องไปรับลูกใช่ไหมคุณประชุมเสร็จแล้วก็อาจจะมีต้องไปรับลูกแล้วถ้าเกิดสมมติไปรับลูกมาแล้วลูกฉันจะอยู่กับใครคือปัญหาที่คุณนึกว่าเล็กนะคะอะไรอย่างเงี้ยบทบาทแบบเนี้ยซึ่งไม่ได้บอกว่าเขาถูกหรือผิดแต่คุณต้องคิดว่าความเป็นหญิงมันถูกนิยามอย่างหนึ่งแล้วมันถูกปลูกฝังแบบนึงมันกลายเป็นการสร้างกำแพงล้อมคนนะคะเวลาที่เขาก็จะไม่ผู้หญิงหลายคนจะไม่คิดถึงเรื่องของการลงเลือกตั้งในสังคมที่มีความคาดหวังให้ผู้หญิงต้องเป็นแม่หากไม่มีทุนทรัพย์หรือไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูกการทำหน้าที่แม่ไปด้วยและต้องเข้าสู่เส้นทางการเมืองไปด้วยดูจะเป็นไปไม่ได้เลยมองอย่างนี้แล้วไม่แปลกเลยว่าคนที่มีความพร้อมส่วนใหญ่จึงเป็นผู้ชายที่ทำอะไรคล่องตัวมากกว่าทัศนคติก็มีส่วนอยู่มากค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของการเมืองที่ไม่ได้ถูกนำเสนอให้เป็นพื้นที่ของผู้หญิงหรือวัฒนธรรมบทบาทของสามีภรรยาก็มีผลอยู่มากเราเห็นว่ามีนักธุรกิจหรือว่ามีนักวิชาการหรือว่ามีผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้นำชุมชนโอ้โหเวิร์กมากอยากได้ไปจีบเลยไปถึงบ้านนั่งพับเพียบเรียบร้อยคุยกันเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าผู้หญิงก็บอกว่าอยากลงมากเลยค่ะแต่ว่าขออนุญาตเป็นให้สามีลงแทน เพราะว่าเป็นภรรยาเกรงใจสามีก็สามีอยากลงก็ให้สามีลงแทนดีกว่าทั้งที่เราเนี่ยอยากได้ภรรยาซึ่งเป็นคนที่เก่งมากเนี่ยนะคะมีเคสแบบนี้อยู่ซึ่งเป็นเคสของต่างจังหวัดเนาะทำให้อาจจะเป็นด้วยสังคมตรงนั้นเนี่ยมันมีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูงภรรยารู้สึกว่าไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาสามีนี่เองที่ทำให้ที่ผ่านมามีหญิงผู้ทรงอิทธิพลหลายคนที่เติบโตมาในครอบครัวการเมืองเป็นเจ๊ใหญ่ของบ้านมีความพร้อมด้านเศรษฐกิจทำงานพื้นที่แต่กลับไม่ได้ลงสมัครเองตราบใดที่มีสมาชิกในครอบครัวผู้ชายสมัครแทนในอดีตครับมีเจ้าแม่คนหนึ่งชื่อเจ้าแม่บ้านเพชื่อว่าเจ๊กิมพออรุณเวชสะเศษเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีบทบาทในทางการเมืองเองนะไม่ได้ลงสมัครแบบตั้งนะครับแต่เธอเนี่ยนะครับก็ใช้กระบวนการสะสมทุนทางเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะครับช่วยเหลือคนระยองทั้งจังหวัดจนชื่อเสียงของเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักจนได้รับการขนานนามหรือว่าเป็นเจ้าแม่นะครับน้ำเค็มเจ๊กิมพอเป็นผู้หญิงแต่สามารถส่งน้องชายทุกคนเป็นสสยงยศอรุณเวชสะเศษเป็นสจเป็นนายกเทศมนตรีเห็นไหมหรือกรณีของกำนันป๊อเองกำนันป๊อตระกูลคุณปลื้มที่เราเห็นภาพลักษณ์ของนะครับลูกชายทั้งหมดสนธยาคุณปลื้มวิทยาคุณปลื้มอิทธิพลคุณปลื้มนรงค์ชัยคุณปลื้มเราเห็นบททางการเมืองที่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับแต่จริงๆลึกในการทำงานการเมืองของตระกูลคุณปลื้มคนที่กุมนะครับฐานธุรกิจไว้ให้ดูแลธุรกิจครอบครัวทั้งหมดและนะครับเป็นผู้มีบารมีตัวจริงที่น้องๆทุกคนฝันก็คือคุณจิรพรคุณปลื้มคนเหล่านี้ไม่ได้ออกตัวเป็นนักการเมืองแต่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับก็คือด้านหนึ่งการเมืองไทยมันไม่ได้เป็นการเมืองที่แบบการเมืองตะวันตกที่ทุกคนมีการแบ่งหน้าที่กันชัดอย่างเช่นเลือกเหล่านี้ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนในฐานะนักการเมืองท้องถิ่นเขาก็ดูแลความเป็นการเมืองท้องถิ่นทั้งหมดแต่นักการเมืองไทยไม่ใช่ฮะความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อนักการเมืองมันมีมากกว่าอำนาจหน้าที่นะครับอย่างเดียวมันมีความคาดหวังในการดูแลชีวิตในส่วนอื่นด้วย
อย่างเช่นเวลานักการเมืองออกไปหาเสียงออกมาพูดคุยมันก็ต้องพบปะกินเหล้าใช่ไหมอาจจะกินเหล้าอาจจะต้องมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปถ้าผู้หญิงออกไปวงการสีเทาๆอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าในมิติวัฒนธรรมแบบนี้มันเลยทำให้ผู้หญิงที่จะออกมาเป็นนักการเมืองเต็มสมบูรณ์นั้นนะครับน้อยแต่ถามว่าทำไมมีถ้าไปดูในหลายๆครอบครัวที่ผมมีข้อมูลอยู่ที่ผู้หญิงต้องออกเพราะว่าบุคลากรมันไม่มีส่วนหนึ่งมันมาจากการที่ครอบครัวมันไม่มีบุคลากรที่เป็นผู้ชายจึงจำเป็นต้องส่งพี่ส่งน้องที่เป็นผู้หญิงเข้าสู่การเมืองโดยที่มีตัวคุณพ่อเป็นตัวรันงานการเมืองให้โจทย์ทางเศรษฐกิจและสังคมทำให้มุมมองวิชาการบางส่วน มองว่าหากไม่มีต้นทุนเป็นครอบครัวนักการเมืองมาอยู่แล้ว การที่ผู้หญิงเข้าสู่วงการการเมืองยากซะยิ่งกว่ายาก เมื่อแต่ละคนตัดสินใจลงสมัครแล้ว ข้อท้าทายต่อไปคือต้องทำให้พรรคการเมืองเลือกให้เป็นแคนดิเดตไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์ถึงตอนนี้พรรคการเมืองที่สังกัดมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการกำหนดทิศทางว่าจะมีผู้หญิงเข้าสู่การเมืองมากน้อยแค่ไหนการเมืองแบบพรรคพวกและกลุ่มอิทธิพลทำให้แนวโน้มที่ผู้สมัครเป็นแคนดิเดตมาจากตระกูลทรงอำนาจจะได้รับ fast track แต่กรอบกฎหมายการเมืองสมัยใหม่บังคับให้อย่างน้อยๆพรรคการเมืองต้องแสดงความโปร่งใสในการคัดเลือกตัวแคนดิเดตซึ่งผู้มีบทบาทสำคัญในการสรรหาได้แก่คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครซึ่งจะสรรหาผู้สมัครมาแล้วให้กรรมการบริหารพิจารณาเรามาดูกันค่ะว่าสัดส่วนทางเพศของแต่ละพรรคผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคเป็นอย่างไรบ้างเห็นได้ชัดว่า5พรรคใหญ่ค่าเฉลี่ยของกรรมการบริหารพรรคหญิงอยู่ที่ 19.6% มีบางพรรคที่กรรมการบริหารพรรคผู้หญิงมีน้อยอยู่เพียง2รายจากจำนวนคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด24รายขณะที่พรรคที่มีสัดส่วนมากที่สุดมีจำนวนกรรมการบริหารพรรคหญิงคิดเป็นเพียง 34% เท่านั้นตัวเลขอาจไม่ได้บอกทุกอย่างเพราะการเลือกแคนดิเดตมีปัจจัยมากมายเช่นความเหมาะสมของตัวผู้สมัครจังหวะของการงานอาชีพความมีชื่อเสียงแต่สัดส่วนผู้ชายที่มาดำรงตำแหน่งนำทางพรรคก็บอกสถานการณ์ได้ว่ามีผู้หญิงออกมาเป็นแคนดิเดตมากน้อยเพียงใดได้เป็นอย่างดีไม่ใช่เพราะว่าเขามีความลำเอียงหรือ bias อะไรแต่ว่ามันเป็นการเหมือนมันเป็นการ reflect แล้วกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่พร้อมแล้วก็คนที่อยากเข้ามาทำตรงนี้จริงๆเนี่ยมันคัดออกมาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็สัดส่วนไม่ได้ต่างกันมากแต่ทีเนี้ยในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ใช้คำว่าการเลือกตั้งครั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเปิดกว้างมากขึ้นทั้งกับคนหน้าใหม่ที่เป็นผู้หญิงเองหรือว่าเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศหลายๆคนเองเนี่ยก็มีการเปิดกว้างมากขึ้นภูก็ใหญ่ขึ้นคำถามคือในสถานการณ์ที่แกนกลางของพรรคและผู้ที่เข้ามาอยู่ในโลกการเมืองมีผู้ชายจำนวนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเมื่อจำนวนน้อยกว่าตั้งแต่ต้นทางทำอย่างไรจะมีนักการเมืองผู้หญิงเข้ามามีบทบาทเป็นผู้สมัครได้มากขึ้นคำตอบมีหลากหลายค่ะในบางที่นะคะใช้ระบบโควต้าโดยสมัครใจของพรรคการเมืองคือถ้ายกตัวอย่างนะคะว่า Party List ที่ใช้แบบ1 ต่อ 1หมายถึงรายชื่อคนเพศสภาพหญิงชายเนี่ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของโควต้าโดยสมัครใจนะคะคือไม่ต้องกำหนดโดยในรัฐธรรมนูญหรือกำหนดโดยกฎหมายเพราะไม่ต้องมีใช่ไหมก็ใช้วิธีพรรคการเมืองสมัครใจอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาไม่ใช่แค่ปัญหามีคำถามที่ตามมาว่าพอคุณต้อง1 ต่อ 1เนี่ยนะคะแล้วคนที่จะเข้าไปอยู่ใน Party List เนี่ยในที่สุดคุณเอาเพศสภาพเป็นตัวกำหนดเนี่ยนะคะคุณได้ผลแบบไหนยุ่งมากเรื่องนะคะก่อนอื่นนะคะพี่ไม่เชื่อเรื่องโควต้าซึ่งเรื่องนี้แน่นอนเรารู้อยู่ว่าเป็นดีเบตใหญ่มากคนจำนวนมากเชื่อว่าในจุดเริ่มต้นต้องเป็นโควต้าก่อนไม่งั้นมันตั้งต้นไม่ได้นะคะแต่พี่ไม่เชื่อในเรื่องการเริ่มต้นด้วยความไม่เท่าเทียมเพื่อจะให้เราไปสู่ความเท่าเทียมเนาะอันนี้ก็คือจุดยืนส่วนตัวนะคะแต่ถามว่าในพรรคสมัยพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเรื่องนี้เถียงกันเยอะมากเราจะต้องมีโควต้าสำหรับผู้สมัครหญิงหรือเปล่านะคะแล้วจำได้เลยว่าเป็นเรื่องที่เถียงกันแบบโอ้โหดูเดือดมากนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จบลงด้วยซึ่งดีใจเพราะว่าเป็นฝั่งเราที่ชนะนะคะออกมาเป็นว่าสำหรับผู้สมัครเขตถ้าเทียบกันปอนต่อปอนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีคุณสมบัติมีอุดมการณ์แน่วแน่ชัดเจนกว่าแต่คุณต้องเลือกผู้หญิงเพียงเพราะเขาเป็นผู้หญิงพี่คิดว่าอันเนี้ยสำหรับผู้หญิงเองก็รู้สึกไม่แฟร์เหมือนกันใช่ไหมคะแต่สำหรับ Party List เนี่ยเป็นธรรมชาติของระบบ Party List ที่
ต้องการเอาบุคคลที่ท่านลงโดยระบบเขตเนี่ยมีโอกาสยากมากที่จะได้รับเลือกเข้ามาใช่ไหมคะแต่ถามว่าเรามีโควต้าผู้หญิงในปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่ก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีนะคะโควต้าที่เรามีเราคิดว่าจำเป็นจริงๆเพื่อให้ได้สสที่มีหน้าตาหลากหลายและเป็นตัวแทนของคนในสังคมมากที่สุดเนี่ยก็จะมีโควต้าของผู้ใช้แรงงานอันนี้ชัดเจนเพราะว่าแรงงานมีอยู่ทั่วประเทศนะคะแต่ถ้าให้ลงเป็นเขตมันกระจัดกระจายแรงงานก็มีอยู่ทั่วไปนะคะผู้ใช้แรงงานก็ควรจะอยู่ในโควต้าของปาร์ตี้ลิสต์ชาติพันธุ์ด้วยเช่นเดียวกันผู้พิการก็มีโควต้ามันก็ดีอย่างน้อยมีผู้หญิงเข้าไปอยู่มันก็ทำให้เรามองเห็นว่ามันก็คุยกันได้สมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยข้อบังคับพรรคนะคะที่บอกว่าสาขาเนี่ยจะมีกรรมการอยู่11 คนแล้วก็บอกว่าอย่างน้อยต้องเป็นผู้หญิง2 คนเอาน้อยๆก่อนคือให้ก้าวข้ามให้คนยอมรับว่าต้องมีผู้หญิงถ้าบอกเยอะมันก็จะหายากอีกแล้วก็จะเถียงกันแต่ถ้าพอมันมีคนลงเนี่ยนะคะมันไม่2หรอกมันเกิน2เท่านั้นแหละแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วพอตอนหลังเนี่ยล่าสุดนะคะตอนที่เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคต้องมีเขามีอยู่30 กว่าคนหรือเท่าไหร่ต้องเป็นผู้หญิงไม่น้อยกว่า10ปรากฏโอ้โหถูกวิจารณ์กันแหลกเลยสุดท้ายเนี่ยมันมีอยู่สัก10 คนเป็นผู้หญิง8เพราะว่าตำแหน่งอื่นมันก็ไม่มีคือก็ต้องกล้าที่จะทำโควต้ามีคำถามตามมาอย่างมากมายทำให้บางพรรคก็ใช้วิธีสนับสนุนทางอื่นที่เชื่อว่าจะแก้ปัญหาจากต้นตอได้เป็นนโยบายที่ชัดเจนเลยว่าเราจะพยายามสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกทีมงานองคาพยพของเราเนี่ยพยายามที่จะ encourage คือสนับสนุนให้ผู้สมัครหญิงและ LGBT เข้ามาให้มากขึ้นคือของผู้ชายไม่ต้อง encourage เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอยู่แล้วใช่ไหมคะคืออันนี้เป็นนโยบายความจริงพรรคเราตอนนี้ก็กำลังแก้ไขกฎระเบียบหลายๆอย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อบังคับที่เราเห็นความสำคัญแล้วก็เราเข้าไปอยู่ในกฎระเบียบของพรรคด้วยแต่ว่าบางทีเนี่ยการเปิดข้อบังคับกฎเกณฑ์ไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆผู้สมัครที่พร้อมจะเข้ามาได้เลยแบบ100 คนหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆคัดเข้ามาเหมือนกันค่ะการเลือกตั้งปี 2562 มีผู้หญิงได้รับเลือกเป็นแคนดิเดตจากพรรคต่างๆรวมแล้ว 22% ของผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมดจากตัวเลขนี้สุดท้ายแล้วมีผู้หญิงได้รับเลือกตั้งเพียง 16.2% ปัจจัยซับซ้อนเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางหาเสียงสู่คูหาเลือกตั้งสนามเลือกตั้งมีปัจจัยมากมายในการกำหนดชัยชนะเป็นทุนเดิมโดยเฉพาะกับสสเขตต่อให้เป็นในหมู่ผู้ลงสมัครสสเพศชายความได้เปรียบเสียเปรียบก็แปรผันตามทุนทางเศรษฐกิจและสังคมที่มีอยู่เดิมเช่นในบางพื้นที่ใครมีขุมพลังมากกว่าก็กุมชัยชนะได้มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันในบางพื้นที่การนำเสนอดึงดูดคะแนนเสียงด้วยนโยบายของพรรคก็สามารถเข้าถึงเส้นชัยได้เหมือนกันเรามาสำรวจสิ่งที่ผู้สมัครหญิงต้องฝ่าฟันระหว่างการหาเสียงเพื่อให้ได้มาซึ่งที่นั่งของเธอในสภากันค่ะนอกจากความพร้อมด้านเศรษฐกิจภาระในหน้าที่แม่และวัฒนธรรมทางการเมืองของไทยที่คาดหวังให้ผู้แทนเป็นสายดีลในเรื่องสีเทาอุปสรรคหนึ่งที่ผู้หญิงพบมากกว่าผู้ชายอย่างเห็นได้ชัดราวกับเป็นหลุมดำที่ปรากฏกลางกระดานสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะคือความคาดหวังในเรื่องภาพลักษณ์และการถูกโจมตีด้วยเหตุแห่งเพศเรื่องส่วนตัวชีวิตครอบครัวชู้สาวเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีความพยายามโดยธรรมชาติของสังคมที่แบบไปจับจ้องรู้สึกว่าฉันมาทำงานการเมืองทำไมฉันต้องมาถูกแบบว่าตรวจสอบเรื่องที่ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับการเมืองเลยแบบว่าลูกเต้าเหล่าใครผัวเป็นใครพี่น้องยังไงอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นความเหนื่อยล้าทางจิตใจนะที่นักการเมืองต้องเผชิญมากกว่ารู้สึกเรืองตัวมากกว่าอันเนี้ยคิดว่าเป็นสภาวะกรอบความคิดของสังคมที่ทำให้ผู้หญิงจำนวนมากรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่จะเข้ามาทำงานกันอันนี้พี่รวมถึง LGBT ด้วยนะพูดง่าย non male แม้แต่คนที่แบบอยู่ในฝั่งรัฐบาลซึ่งเราคิดว่าเขาก็น่าจะโดนแบบน้อยกว่าเราใช่ไหมแต่ว่าก็พอคุยกันแล้วมันก็มี trolling ในออนไลน์หรือว่าคอมเมนต์หรืออะไรแบบเนี้ยที่
ที่เขาก็โดนเหมือนกัน ขณะที่แคนดิเดตจากครอบครัวใหญ่ที่ดูเหมือนว่าจะพร้อมสับในทางด้านทรัพยากรและความนิยมของครอบครัวแล้วนั้น หลายรายชี้ว่าการที่คนมองว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองเพียงแค่รอความสำเร็จจากครอบครัวก็เป็นการเหยียดเพศมุมกลับเช่นเดียวกัน ก่อนหน้าจะเป็นน้ำคือเป็นคุณพ่อที่เป็นสสแล้วคุณพ่อเองนอกจากจะเป็นนักการเมืองก็คือเป็นแกนนำเสื้อแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการเมืองของประชาชนที่มองในตอนนั้นก็คือมันค่อนข้างจะเข้มข้นตอนที่นำเข้ามาเนี่ยก็เลยมีหลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะไม่มั่นใจในความสามารถของเราด้วยความที่อายุยังไม่เยอะมากแล้วก็เรื่องเป็นผู้หญิงด้วยก็อาจจะมีคำถามในส่วนนี้เหมือนกันนะคะตอนแรกๆที่ตัดสินใจเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายน้ำเองใช้วิธีก็คือว่าไปปราศัยทุกหมู่บ้านก็คือในเขตน้ำมีทั้งหมด4อำเภอ30ตำบล384หมู่บ้านไปปราศัยทุกหมู่บ้านเพื่อจะไปแสดงวิสัยทัศน์แสดงความคิดของเราว่าเราจะสามารถมาต่อยอดประชาธิปไตยต่อจากคุณพ่อได้ไหมมาขอถือไม้ต่อจากคุณพ่อได้ไหมก็จนชาวบ้านเริ่มมั่นใจในตัวเรานะคะก็เลยสุดท้ายก็เลยเทคะแนนให้ได้มาเป็นสสสมัยแรกในแบบนี้การโจมตีเหล่านี้เปรียบเสมือนถูกเหวที่ต้องก้าวข้ามผ่านไปนักการเมืองหญิงหลายรายบอกว่าแม้จะเป็นอุปสรรคแต่หากเป็นคนที่เข้ามาแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อะไรที่จะหยุดพวกเธอได้แต่ตัวอย่างที่เกิดขึ้นส่งผลให้คนที่ยังไม่ลงสู่สนามทางการเมืองตัดสินใจไม่ลงสู่สนามการเมืองเสียตั้งแต่แรกมากกว่าจากความรู้สึกว่าเปลืองตัวนี่แหละค่ะคือภาพรวมที่เกิดขึ้นต่อคำถามว่าทำไมถึงมีผู้หญิงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณากฎหมายน้อยนักอย่างไรก็ดีมีอีกคำถามหนึ่งที่ต้องตอบให้ได้ค่ะเมื่อพูดถึงจำนวนของสสหญิงก็คือคำถามที่ว่าทำไมเราต้องมีสสหญิงจำนวนมากกว่านี้สภาที่มีสสหญิงจำนวนมากจะต่างจากสภาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้จริงๆหรือหากเราดูตัวอย่างของต่างประเทศอันดับต้นๆของประเทศที่มีสัดส่วนสสหญิงชายเท่าเทียมกันมากที่สุดได้แก่รวันดาคิวบานิการากัวเม็กซิโกล้วนแต่ไม่ใช่ผู้นำด้านความเท่าเทียมทางเพศทั้งสิ้นถึงตรงนี้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่าเราต้องการสสหญิงจำนวนมากเพื่ออะไรแรกเริ่มเดิมทีสมมุติฐานของทุกคนเชื่อว่าหากมีสสหญิงแล้วนโยบายที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของผู้หญิงก็จะดีขึ้นเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ผู้หญิงเองมีความแตกต่างกันสูงเมื่อเข้าไปนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีความแตกต่างกันด้วยซึ่งก็ไม่แปลกนะคุณเห็นต่างกันในประเด็นต่างๆก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เผลอๆเนี่ยเวลาโหวตเนี่ยโหวตตามมติพรรคอีกต่างหากนะคะมันก็จะยิ่งมันออกไม่ make sense นะคะถ้ามองในแง่มุมเดียวมันไม่ใช่เฉพาะจำนวนสิคะมันไม่ใช่เฉพาะจำนวนต้องถามว่าคนที่ได้เข้าไปเนี่ยคิดอย่างไรแล้วอย่างบางทีเนี่ยเวลาเราทำกฎหมายเนี่ยก็ยังเถียงกันเรื่องนี้เช่นอย่างตอนนั้นเนี่ยที่จะแก้กฎหมายอาญาที่บอกว่าผู้หญิงอายุไม่เกินกี่ปีนี่แหละที่ถ้าใครไปล่วงละเมิดเนี่ยจะต้องถูกทำโทษมากขึ้นก็ยังเถียงผู้หญิงบางคนก็ยังบอกถ้าเด็กมันแรกก็ช่วยไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเด็กมันแรกแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปทำอะไรเขาเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วอีกคำถามที่เราต้องถามคือหากตัวเลขของสสหญิงในสภาไม่ได้นำมาสู่ความเท่าเทียมทางเพศเลยเสียทีเดียวแล้วเหตุใดเราต้องสนใจสัดส่วนเรื่องเพศอยู่ถ้าเกิดมองอย่างจำนวนประชากรอย่างในประเทศไทยเนี่ยเป็นเพศหญิงประมาณ 51% ก็คือมากกว่าเพศชายถึงจะมากกว่าแค่ 1% แต่ว่าคิดเป็นตัวคนเนี่ยมันเป็นหลักล้านคนนะคะถ้าเกิดว่าจำนวนประชากรเองเนี่ยต่างกันเป็นล้านคนเนี่ยแล้วทำไม representative ของประชาชนในระบบเสรีนิยมประชาธิปไตยไม่ควรจะ reflect ความแตกต่างหรือว่าอัตราส่วนตรงนี้อันนี้ไม่ใช่แค่ในเรื่อง gender ด้วยสุดท้ายทำไมคนที่เข้าไปเป็นผู้แทนของประชาชนเนี่ยถึงแม้มีแค่กลุ่มคนที่ไม่ต่างกันไม่กี่คนหลายๆคนอาจจะให้ความสำคัญเรื่องของการมีสสที่หลากหลายใช่ไหมคะมีผู้หญิงมี LGBT มีผู้ชายเข้าไปในสภามากขึ้นน่ะแน่นอนมันไม่ใช่ทั้งหมดเราพูดกันมาเยอะว่ามันไม่ได้ตัดสินว่าตกลงสังคมนี้เนี่ยมีประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมมากน้อยแค่ไหนแต่มันเป็นตัวชี้วัดหนึ่งเลยนะถ้าคุณมีสสที่หลากหลายมันหมายความว่าการเมืองของคุณเปิดการเมืองที่เปิดคือการเมืองที่ทุกคนสามารถเป็นสสได้ไม่ว่าจะยากดีมีจน
เชื้อชาติศาสนาเพศไหนวัยไหนก็เข้าไปเป็นสสได้และนั่นน่ะคือตัวชี้วัดที่สำคัญมากที่สุดของประชาธิปไตย